นี่โดนของแท้ครับเจอปลาก็จะมองครับครับของกลางปลาครับหมายนี้เห็นอยู่ครับเห็นตัวอยู่นู่นครับตัวสวยอยู่โอ้ยยิงอะไรยิงแบบนี้วะยิงแบบนี้ไม่ได้แดกครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยไหมเสียงดังบกครับไม่โดนครับบู๊มาแล้วครับมาแล้วนี่โดนของแท้ครับโดนแน่นอนเหงือกแตกนะครับครับเหงือกแตกครับโอ้ไม่ใช่เหงือกแตกกลางตัวครับกลุ่มนี้ครับกลุ่มนี้มีตัวไหมมีไซส์ไหมไม่ใช่มีตัวมีไซส์ไหมรอยดำเต็มเลยครับไซส์ใหญ่ไม่เข้าใกล้แล้วครับวันนี้เจอไซส์เล็กเรียบร้อยตรงนู้นครับรอยเต็มเลยไซส์นี้ก็เอาทอดครับเดินมาข้างในครับนี่เอารถจอดไม่ได้นะครับทางแคบเกิน